นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเราอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Midnight Museum นะคะ EP ที่ 6 แล้วนะครับผมตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยเพิ่งเปิดตัวแบบว่าฝั่งตัวร้ายไปนะครับผมคุณอันธิกาไปนะฮะผมราชินีพระจันทร์ของเราก็ยังไม่รู้จุดประสงค์แน่ชัดของเขานะครับว่าทำอะไรแต่ที่แน่เนี่ยตอนจบของ EP ก่อนเนี่ยคือว่าคุณคทาของเราเนี่ยปล่อยโดมกลับที่พักไปนะครับบอกว่าอย่ามาทำงานที่นี่อีกนะครับเป็นการปกป้องโดมทางอ้อมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการปกป้องจริงหรือเปล่าสุดท้ายเดี๋ยวโดมต้องไปเจอกับอะไรอีกนะฮะเพราะว่าเขาก็ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าหาตัวถูกไหมแล้วเหมือนของอาถรรพ์เนี่ยอยู่ข้างๆห้องเขาเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยนนท์เนี่ยจะเป็นแขกรับเชิญครับเป็นเกสใน EP นี้ด้วยนะฮะน่าสนใจมากๆพูดเลยว่าดูเรื่องนี้เราคุ้มค่ามากเพราะเหมือนว่าเราได้เห็นน้องต่อธนภพอะมาแจมกับดาราของ JMTV หลายๆคนเลยนะครับผมที่รู้สึกว่าเราแบบว่าเรารักน้องๆกันหลายคนแล้วคนที่เราแบบน้องๆที่เรารักก็มาเจอกับต่อธนภพดาราคนหนึ่งที่เราก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพอโคจรมาเจอก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันน่าดูน่าชมมากๆเดี๋ยววันนี้จะเป็นคิวของณนนท์นะครับผมจะโคจรมาเจอกับพี่ต่อรอดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมกับ EP ที่6แต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง JMTV นะครับผมแล้วก็ทางวิวนะฮะที่อนุญาต Animation ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์ประวัติการ EP ที่6ครับไปดูเลยของที่พวกนายจะไปประมูลกันนะจะช่วยโดมได้จริงๆใช่ไหมของที่ฉันอยากได้ยังไงฉันก็ต้องเอาวันไปฉันได้ของที่ฉันอยากได้ไปแล้ว ของชิ้นนี้ฉันยกให้คุณค่ะนายต้องใส่สร้อยนี้เอาไว้แต่ห้ามถอดเด็ดขาดโดมฉันไล่นายออกพระผู้เป็นเจ้าไม่เคยทิ้งเราแค่วิธีการช่วยเหลือของท่านไม่ได้มาในแบบที่เราคาดหวังท่านได้สร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในชื่ออีเดนปกคลุมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และน่าหลงใหลและท่านก็สร้างมนุษย์เพศชายขึ้นมาจากคลีดินแต่การเกิดขึ้นมาบนโลกเพียงลำพังเรื่องที่จะทำร้ายเขาจากความเหงาท่านจึงเสกให้ชายคนนั้นหลับไหลแล้วนำเอากระดูกซี่โครงชายคนนั้นมาสร้างเป็นมนุษย์ผู้หญิงเพื่อที่จะอยู่ร่วมเคียงเป็นคู่กับเขาพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในสวนสวรรค์นั้นโดยที่มีข้อห้ามข้อเดียวจากท่านห้ามกินผลไม้จากต้นไม้แห่งปัญญาแอปเปิลแต่แล้ววันหนึ่ง
ชายหญิงคู่นั้นก็ได้เจอเข้ากับมารร้าย มารร้ายที่สร้างขึ้นมาโดยท่านเอง ยั่วยุให้กินผลไม้นั้นแล้วท่านก็ทรงพิโรธบอกกับมนุษย์ว่านั่นคือบาปมหันต์ท่านลงโทษชายหญิงทั้งสอง ให้ต้องแยกจากกัน จนถึงทุกวันนี้ ชายคนนั้นต้องทำงานอาบเหงื่อตากน้ำอยู่เดียวดายเพียงคนเดียว จนกว่าจะถึงวันที่กลับไปเป็นธุลีดิน เฮ้ยเป๋เดี๋ยวกูฝากมึงเอาหุ่นที่มันพังๆกับพวกที่หลุด QC ไปทิ้งด้วยนะทำให้มันเร็วๆหน่อยไอ้อามถึงตัวตรงนี้เสร็จเราไปกินเหล้ากัน ที่เหลือให้เป๋ต้องทำตามไปด้วย เขาว่ากันว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยเหลือคนที่ไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อน มันคงไม่แปลกใช่ไหมท่าน ถ้าชายคนนั้นคิดจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาตัวรอดจากความโดดเดี่ยว เล่นบทบาทเดียวกับท่าน สร้างผู้หญิงที่เขารักขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง เพื่อมนุษย์คนนี้ คือพระเจ้าด้วย จะได้มีเพื่อนคลายเหงา ระหว่างที่เขารอการกลับมาถึงของท่านอีกครั้ง และเมื่อวันนั้นมาถึง ผมจะได้พูดกับท่านตรงๆสักทีว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำไมท่านถึงทอดทิ้งพวกเราให้อยู่เพียงลำพัง มีแต่ความเครียดแค้นผลึกเกลือจะช่วยนอนได้จริงๆใช่ไหม ของอาถรรพ์อยู่ข้างห้องเลยเนี่ย น่ารักเนาะแบบใส่เป็นกำไรข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ อยากมีชีวิตใหม่ไหม ดู คะ ปุ๊ก ชีวิต ปิ๊ก ที่ดี มาก ขึ้น ชีวิตที่มีค่ากว่านี้ สวัสดีค่ะ อยากมีชีวิตใหม่ไหมคะ องค์กรนี่อีกแล้ว รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ครับ อยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะคะ พอดีผมจะมาสมัครงานนะครับ อ๋อ สมัครงาน เดี๋ยวไปตามเจ้าของร้านให้นะ รอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะครับ น่ารักเนี่ยที่บอกเจ้าของร้านคืออธิการนะ อยากได้ดอกไม้สักช่อหนึ่งอะค่ะ ไว้ต้อนรับการกลับมาของคนสำคัญจัดให้ได้ไหมคะ พอดีผมมาสมัครงานนะครับ ยังไม่ได้เป็นพนักงานร้านนี้เลยครับ งั้นก็ถือว่าเป็นแบบทดสอบแล้วกันค่ะ ถ้าคุณจัดดอกไม้ได้ถูกใจฉันจะบอกเจ้าของร้านให้รับคุณเข้าทำงานค่ะ น่ากลัวมาก นี่พอได้ไหมครับ พอดีผมไม่ค่อยรู้เรื่องดอกไม้สักเท่าไหร่ โอ้แต่ อะค ก็ รับ สวยเชียว เลยไม่รู้ว่าต้องเลือกดอกไม้ชนิดไหนสำหรับการต้อนรับการกลับมาของคนสำคัญ Lily of the Valley ความหมายก็คือการกลับมามีความสุขอีกครั้ง หรือว่าการเกิดใหม่ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้ความหมาย แสดงว่าคุณคงมีพลังอย่างรู้นะคะ ไม่หรอกครับ คงบังเอิญนะครับ
เป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆหรอคะ หรือว่าคุณมีพลังจริง นี่คุณหมายความว่ายังไง แล้วคุณเป็นใครอะ ๆ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ คุณต่างหากคือใคร ต้องการอะไร และทำอะไรได้บ้าง ฉันช่วยค่ะ พอตัวเขากัดอ๋อ มีผลึกเกลืออยู่ ใช้แบบนี้เอง คุณทำอะไร สิ่งที่คุณเห็นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ฉันแค่ต้องการความมั่นใจว่าปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับคุณ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่แสดงพลังแบบนี้ได้ ถ้าคุณไม่ใช่ แล้วคุณเป็นใครต้องการอะไรกันแน่ ทำไมถึงมีพลังเหมือนพระเจ้าของฉัน ผมไม่รู้นะว่าคุณจะสื่ออะไร แต่ตอนนี้คุณช่วยหยุดเหตุการณ์ข้างนอกก่อนได้ไหมอะ ฉันไม่หยุด ฉันจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะเลิกลบหลู่พระเจ้าของฉัน หยุด ผมบอกให้หยุดไง เอา ว่าไงจ๊ะน้อง น้อง แล้วดอกไม้ใครเหรอคะ ผลึกเกือบแตกอะ ฉันว่าคนเนี้ยคือโดมต่ออดีตชัวร์ ฉันเชื่อในพระเจ้าอย่างหมดใจ เพียงแต่ตอนนี้ฉันคิดว่าท่านคงไม่น่ากลับมาในรูปแบบที่เราคาดหวัง ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าวันนั้นทำไมท่านถึงสั่งให้ฉันปล่อยกำไรเส้นนั้นให้คาถา มี เพราะท่านต้องการให้คาถาใช้กำไรเส้นนั้นดูดซับพลังงานของโดมจนหมดสิ้น ท่านต้องการให้โดมอยู่ห่างจากสถานะความเป็นพระเจ้ามากที่สุด แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่ากำไรเส้นนั้นไม่มีทางดูดซับพลังงานของโดมจนหมดได้ สิ่งที่ฉันได้สัมผัสในวันนี้ มันคือพลังงานบริสุทธิ์ คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ คือพลังแห่งพระผู้เป็นเจ้า เธอแน่ใจได้ไง ว่าที่เธอสัมผัสคือพลังของพระผู้เป็นเจ้า มีตัวร้ายที่เหนือกว่าอีก ฉันสร้างบททดสอบให้กับโดมอยู่หลายครั้ง แต่ว่าเขาไม่ใช่ พระเจ้าไม่ใช่แบบนั้น ป่ามันเตตะวันอยู่นะ อันธิกา ถ้าเธอได้พบกับพระองค์เหมือนกับฉัน เธอจะหายเคลือบแคลงใจ และเลื่อมใสในพระองค์อย่างไร้ข้อกังขา ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นเอง ว่าสิ่งที่ฉันเห็นและเชื่อ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีความป่าเหมือนเตตะวันอยู่ แต่อาจจะไม่ใช่ นี่อยากจะตัดขาดกับโดมจริงเหรอ ฉันบอกพวกเธอไปแล้วไง โลกของฉันมันอันตราย ฉันไม่อยากให้โดมมาเสี่ยงอะไรโดยที่ไม่จำเป็น
โลกของนายหรือว่าโลกของโดมก็คือโลกใบเดียวกันนั่นแหละ อยู่ข้างนอกอะโดมก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ใกล้นายเสมอไหร่ ฉันชอบความชม พลังที่โด มาก มมีอะยังไงมันก็ไม่มีวันหายไปแบบหมดจดหรอก มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเขาตั้งแต่แรก มันเกิดมาพร้อมกับเขา ไม่เหมือนฉันหรือว่านายที่ได้รับพลังมาจากคำสาปไปรับเขากลับมาที่นี่เถอะแล้วที่สำคัญนะ ช่วยยอมรับความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว ว่านายเองคิดถึงโดมเหมือนกันไม่ใช่หรอ คิดถึงแบบพี่น้องเนาะพี่น้อง เพอเจอร์ พี่น้องแหละ เบื่อพวกปากไม่ตรงใจ ก็บอกว่าไม่ได้คิดถึงไง ฉันยังเล่มนี้ไปอ่านนะ จบแล้วเดี๋ยวมาคืน ซึนเนาะซึนเนาะ ก็ได้ครับจำโทรศัพท์ของหนึ่งในกลุ่มโจรที่ชื่อจิ๊บได้ไหมครับ โทรศัพท์ที่ถูกทิ้งไว้กับของพิพิธภัณฑ์น่ะเหรอจำได้สิ มีอะไร แกะรอยเบอร์โทรล่าสุด ในมือถือที่เหลือทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ เป็นเบอร์ของเจ้าของร้านขายของเก่าร้านนี้แหละ คุณรู้เห็นเกี่ยวกับการปล้นครั้งนี้หรือเปล่า บอกมา แล้วฉันจะกันคุณในฐานะพยาน โอ้ยไปกันใหญ่แล้วครับ อาจิ๊บแค่โทรมาบอกว่ามีของเด็ดจะปล่อยขาย เท่านั้นเอง ก็ถือว่ารับของโจรนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นของโจรเล่าของที่มาขายในร้านผมส่วนใหญ่ก็เป็นของร้อนทั้งนั้นนะแล้วผมก็ไม่ได้รับซื้อ แล้วเขาก็ขอขึ้นเป็น2 เท่า ใครมันจะโง่ไปซื้อเล่า แล้วคุณพอจะรู้ไหมว่าจิ๊บเกี่ยวข้องกับนักค้าของเก่าเจ้าไหนอีกบ้าง เขาเคยทิ้งนามบัตรเอาไว้ใบหนึ่งนะบอกว่าถ้ามีอะไรน่าสนใจก็ให้ติดต่อไป และที่นั่นน่ะ รับซื้อของโบราณทุกอย่าง ให้ราคาดีด้วย อืม ที่มัน ฉันได้ของที่ฉันอยากได้ไปแล้ว ไว้ถ้ามีของที่ฉันอยากได้อีก ฉันจะมาขอรับไปจากคุณนะคะ นายรู้จักเหรอ ฉันเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ตอนไปงานประมูลที่ผ่านมาถ่ายพบนายจำผู้หญิงเจ้าของไพ่ The High Priestess ได้ไหม จำได้ครับ ฉันคิดว่าอย่างผู้หญิงคนนี้อาจจะอยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดนี้ก็ได้ เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปตามสืบเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้ไว้ฉันไลฟ์ฟัง จะได้เห็นบ่อยๆนั้นนนท์มาเจอกับน้องกัน ขอโทษครับเข้าใจ แต่ในวันที่ผมหาทางหนีออกจากห้องนั้นได้ ท่านก็เหมือนจะส่งคนมาตรวจเช็คให้แน่ใจว่าไม่ว่าผมจะไปที่ไหน ผมยังคงติดอยู่ในคุกที่ท่านสร้างขึ้นมา หรือท่านอาจจะแค่รอให้ผมกลัว ให้ผมรู้สึกว่าผมต้องหนีไปตลอด ไม่มีวันที่ผมจะได้มีที่เป็นของตัวเอง ไม่มีวันได้ตั้งรกรากหรือสร้างครอบครัว ผมหวังว่าท่านกำลังมองผมอยู่ หวังว่าท่านจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะจากเกมที่ท่านสร้างขึ้นมาเอง เพราะผมไม่อยากสู้กับเกมที่รู้ว่าเล่นยังไงก็ต้องแพ้ ขอโทษนะแอน ขอโทษที่ต้องมาเห็นภาพแบบนี้ คือจะบอกว่าตัวนั้นนนท์ก็คือของอาถรรพ์อย่างหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นที่กลายเป็นรูปเป็นร่า ถึ ง งพระผู้เป็นเจ้า ผมรอความเมตตาของท่านไม่ไหวแล้ว หากท่านไม่ลงมาช่วยผม ก็คงต้องเป็นผมที่ขึ้นไปหาท่านเอง ได้
เมื่อเราได้เจอหน้ากันจริงๆโปรดเมตตากับผมด้วยนะครับ พอดี เราต้นนะ เธอชื่อ แอนนะ แอน ต้น แอน ต้น แอน แอน ต้น แล้ววันหนึ่ง ท่านก็ได้ยินคำอ้อนวอนของผม แอน ขายังเป็นหุ่นอยู่เลยอะ แต่มันคงดังไม่มากพอ แต่ผมก็ต้องขอบคุณท่าน ที่ส่งแอนมาในชีวิต ผมสัญญาว่าผมจะรักษาเธอไว้ให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผมจะเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายของแอนเอง อย่าทำแบบนั้นอีก เธอเองก็มีหัวใจเหมือนกันนะ หัวใจ ใช่ หัวใจ ไหน นี่ เมื่อเป็นมนุษย์ มนุษย์มีหัวใจ ผ
อยากโทรหาแต่ก็ไม่กล้าโทรไงดีนะเอ้าเผลอก็โทรไปแล้ว เบาๆหน่อยได้ไหมครับ รับยัง ฮัลโหล คุณคาถาได้ยินไหม ถ้าคุณฟังอยู่อ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมสบายดีมาก อาจจะมีเหงาบ้างนิดหน่อย ที่ไม่ได้เจอจูน คนไตรภพ แล้วก็คุณ จะมีเราอยู่ในนั้น สิ่งที่คุณเห็นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ฉันแค่ต้องการความมั่นใจว่าปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับคุณ แต่ทุกอย่างปกติดี ไม่ยอมเล่าน อนได้เต็มที่ ผมไม่ฝันอีกแล้วอ่ะ ผมหวังว่าทุกคนในพิพิธภัณฑ์จะมีความสุข รวมถึงคุณด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะ ถ้าไม่จำเป็น อย่าตายอีก พี่น้องแหละการแสดงแบบนี้พี่น้องแหละเมฆละมองไกลแล้ว มาได้ไงเนี่ย ไม่ต้องถามมาก วันนี้นายต้องมากับฉัน ไปไหนอ่ะ ให้เร็วรีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ นี่จูน สุกจะพาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ยนา เดี๋ยวจูนต้องรู้แน่เลยอะไม่รู้ มีอะไรเหรอ ขาเขาปกติใช่ไหมขาเราไม่ปกติ เล่นเก่งมากอะเล่นเป็นคนแบบขาพิการอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่ยอมให้ท่านทำลายของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ ผมไม่ยอมให้ท่านทำร้ายแอน เหมือนกับที่ท่านทำร้ายผม ไม่มีวัน ฉันว่าเป็นของอาถรรพ์ เราจะทำให้มันดีขึ้นมันจะต้องออกมาปกติ ไม่ได้ขาพิการแต่เป็นขาที่เป็น เรา หุ่น สัญญา
เสร็จนี่เรากลับกันเถอะ ไม่สนุกหรอ ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขเวลาที่ได้มาสวนสนุกนะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่ว่าสวนสนุก ก็ผมไม่ใช่คนทั่วไปไง แต่ว่าฉันสนุกนะ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมมนุษย์ถึงมีความสุขเวลาที่ได้เล่นอะไรแบบเนี้ยก็เพราะว่ามันทำให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตไง วินาทีที่เครื่องเล่นมันเคลื่อนที่พาตัวฉันลอยไปอ่ะ ฉันก็รู้สึกได้เลยนะว่า ว้าว ชีวิตมันก็แค่นี้เองอ่ะ พูดจาไม่เหมือนมนุษย์เลย ว่าแต่นายเถอะออกจากงานที่พิพิธภัณฑ์แล้วอ่ะ ไปไหนต่อ มีเป้าหมายอะไรในชีวิตไหมอ่ะ เกิดมาทำไมยังไม่รู้เลยเนี่ย เป็นใครยังไม่รู้ ก็คงหางานทำเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยอะแล้วจูนอะมีเป้าหมายในชีวิตไหม ต้องมีนี่แหละ ฉันกะว่า ฉันจะเล่นเครื่องเล่นอีกสัก 5,000 รอบฉันจะได้รู้ว่าชีวิตเป็นยังไง ฉันอยากเข้าใจความกลัว ความสุข แล้วก็ความทุกข์ของมนุษย์ให้มากกว่านี้ ไม่ต้องถึง 5,000 รอบก็ได้มั้ง เอ้านั่นชอบเล่นอ่ะ ปล่อยมือแล้ว งั้นไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวนะ แค่มาหมุนก็จะอ้วกหรอ ฉันนึกถึงโดมอีกแล้วเหมือนปุ่นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆแตกไปเรื่อย โดม เป็นไรเกิดอะไรขึ้น รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวผมเดินเอาไปก็ได้จะได้รับสะดวก ไม่รับหน่อยเหรอครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้หอพักอีกครึ่งชั่วโมงครับ ครับ อย่าเปียกเหรอ นัดไปกินอะไรกันอีก คุณโดมโทรมาครับ เหมือนว่ากำไลคริสตัลจะมีรอยร้าว คุณโดมเพิ่งเจอเรื่องแปลกๆมาเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่กับคุณจูนครับกำลังจะไปที่หอพักคุณโดม จะไปด้วยกันไหมครับ ฉันขับเองนายขับช้ารีบตามมาเลย ไม่อยากจะพูด เที่ยวไหมพี่ เ
ค่ะพี่ เท่าไหร่ 1,000 ค่าห้อง300ในห้อง งั้นขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ งั้น1,500นอกสถานที่พี่โอเคปะแล้วห้องพี่ไปทางไหนอะพี่รออะไรอ่ะ ไปสิ ผมจะเอาขาไปให้แอนนะมันจะต่อได้ยังไงวะ โอ้น่ากลัว ตาเธอแล้ว ขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นการร้องของ เฮ้ย มันต่อได้ด้วยเหรอ ผมจะทำทุกอย่าง ให้แอนรู้สึกเหมือนคนปกติ จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้ แม้แต่พระเจ้า และถึงแม้ว่าผมจะต้องหันมีเข้าหาพระเจ้า โหดนะโดม เดี๋ยววันนี้ฉันอยู่เป็นเพื่อนนายเอง หรือที่จริงผมไม่ควรโทรหาคุณไตรภพอะเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนวุ่นวายกับผมอีก แล้วนายคิดว่าพวกเราทุกคนไม่เป็นห่วงนายหรือไง ฟังนะ เรื่องที่เกิดขึ้นที่สวนสนุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ มันหมายความว่ากำไรคริสตัลที่คาถาบอกว่าสามารถป้องกันทุกอย่างได้อะตอนนี้มันไม่ได้ผลแล้วนะ เท่ากับว่านายก็อยู่ในอันตรายไงทำหน้าบูดเป็นตูดอยู่นั่นแหละ ไปเร็วรีบเข้าไปข้างในได้แล้ว อยากได้ขา ที่หนูได้ไปน่ะลูก มันใช้ไม่ได้เหรอลูก ขาเรียวเล็ก เรียวเล็ ข้าก งนั้น เรียวเล็กเมื่อกี้ขาใหญ่ไป
ทากับไตรภพน่าจะมาแล้วแหละงั้นเดี๋ยวฉันไม่เปิดให้นะ ใครเหรอ นี่มัน คุณโดมครับ ผมไตรภพครับ ฉันนึก คุณโดมครับ นึกถึงพี่ต่อยตลอด โดม ไตรภพอะ คุณโดมครับ จูน จูนครับ จูน จูนครับ จูน ตั้งสติ บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้น โดม อะ โดมถูกจับตัวไป ที่ไหนจูน ที่ไหนนะ ฝากดูแลจูนด้วย ได้ครับ คุณคาทาจะช่วยอะไรได้ อยากรู้จังเลย พลังก็ไม่มีตั้งแต่สู้มานี่แพ้ตลอดเกิดได้ขาดครั้งนี้เข้าใกล้ไม่ได้ต้องมีผลึกเกลือคืออันอยู่คุ้มค่า100,000,000ที่ซื้อมา ถ้ามันจะดีขนาดนี้ ไม่ว่าวิธีไหน ผมก็จะช่วยแอนให้ได้ ไม่ว่าผมจะต้องทำร้ายคนของพระองค์ แอนแน่ใจใช่ไหมต้นกลัวว่าเธอขาไม่พอดีอ่ะ บางที แอนอาจจะมองขาเทียมมากกว่านะเดี๋ยวต้นทำใหม่ให้ก็ได้ ได้ไหม ทำไมเปลี่ยนใจ เรากำลังจะมีความสุขด้วยกันอยู่แล้วแท้ๆ เราก็มีความสุขกันอยู่แล้วนี่ไง เราได้อยู่ด้วยกัน มีชีวิตเหมือนมนุษย์ปกติ เรามีคนรัก เราเป็นครอบครัว แอน อยากสมบูรณ์ นั่น จะทำให้เราทั้งคู่สมบูรณ์ นี่นายทำแบบนี้ทำไมอะบอย ต้นรู้ใช่ไหมว่าคนคนนั้นเป็นใคร วันนั้น ที่พิพิธภัณฑ์ เพราะพลังของคนคนนั้น เลยทำให้ต้นมีชีวิตขึ้นมา ของโดมขนาดนี้เหรอเนี่ย ต้นอยากเป็นอิสระไม่ใช่หรอ อิสระจากพระเจ้าที่คอยกลั่นแกล้งต้น นี่คือบททดสอบของต้นนะ พลังของคนคนนั้น จะทำให้ต้นเป็นอิสระทำให้เราเป็นอิสระ แต่พลังของเขา บอย ถูกสร้อยที่ขานั่น กดทับอยู่ ไปตัดขาเขาออกมา ปลดปล่อยพลัง แล้วเราทั้งคู่ก็จะเป็นอิสระ เป็นอย่างนี้เองที่อาทิตย์หน้าคุยกับใครสักคนหนึ่งที่หมายถึงว่า การทำงานเป็นแบบ2 ทาง two way
กันข้างนอกด้วยแล้วก็กดพลังของโดมด้วยและทุกครั้งที่พลังของโดมจะปล่อยออกมากำไรก็เลยจะ ขอโทษนะ ผมจะเป็นต้องท แต่สิ่งที่นายทำอ่ะ คนดีๆเขาไม่ทำกันนะ ใช้สติหน่อยดิ อย่าไปฟัง เฮ้ยไป คุณคาถา คาถาพอใช้พลังแล้วเหนื่อยเลยอ่ะแต่ชอบความกระแทกเหมือนแกนดาฟโอ้ยใครจะได้เห็นนะนนท์จะต่อฮานะพง คุณคาถา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ได้ข่าวไม่ถึงอาทิต อย่า ย์ มาขวางทางฉัน ฉันไม่อยากกลับไป นี่แกคือหุ่นของฉันนี่ หาตั้งนานนะมาอยู่นี่เองเหรอ ฉันไม่ใช่สูงบังของแก ฟังนะ กลับไปพิพิธภัณฑ์กับฉัน นายไม่จำเป็นต้องอยู่โซน 16 แล้วก็ได้ นายจะได้เป็นอิสระไง นายก็ต้องการแบบนั้นไม่ใช่เหรอ อย่าไปฟัง ฟังฉันคนเดียว โอ้โหพลังกำไรอลังการอยู่นะ คุมแล้วก็แสนล้านที่ซื้อไป ถึงกับเป็นหุ่นเหมือนเดิมเลยทีเดียว ดม ดม ดมเฮ้ยแก คาถามีพลังอะไรแบบนี้บ้างอะ ทำอะไรแอนแกทำอะไรแอนแกทำอะไรแอนแกทำอะไรแอนดม ดม แกนี่มันโง่เหมือนกันนะ มัวแต่อ้อนวอนลมอ้อนวอนฟ้าหวังพระเจ้าจะได้ยิน พระเจ้าของแกไม่มีจริง เพราะถ้าเกิดท่านมีจริงท่านคงตอบรับคำอ้อนวอนของแกไปแล้ว และถึงแม้ว่าตอนนี้แกจะตาสว่างรู้ว่าพระเจ้าคือใคร แต่ท่านก็ไม่มีวันได้ยินเสียงแก ไอ้พระเจ้าเฮีย ตายหน้าสายป่านของฉัน เธอชื่อแอนนะ แอน เมื่อเป็นมนุษย์ มนุษย์มีหัวใจ แอนอยากสมบูรณ์ ทำลงตา ท่านไม่มีวันได้ยินเสียงอ้อนวอนของสิ่งไร้สาระที่ไม่ใช่มนุษย์แบบแกหรอก แกมันก็แค่ของอาถรรพ์ที่ถูกสะสมเก็บไว้ในตู้ และของอาถรรพ์อย่างแก ก็ไม่ควรคู่แก่การมีชีวิตด้วยซ้ำจงกลายร่างกลับไปเป็นสิ่งที่แกควรจะเป็นสิ่งที่ไม่มีอิสรภาพ จนกว่าวันที่โลกนี้จะดับสูญเถอะเจ้าหุ่นโง่ โอ้ย ยะ ท่าน
จะกลับมา ท่านจะกลับมาพร้อมกับพลังอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลในคืนพระจันทร์สีเลือด จะไม่มีใครต้านทานท่านได้ ท่านจะเป็นพระเจ้าองค์ใหม่และฉันจะเป็นคนเดียวที่ยืนเคียงข้างท่าน คุณคาทามีพลังเหมือนเขาบ้าง เดินเหนื่อยไปเหนื่อยมาอยู่แล้วแหละ โดม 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 โดมตื่นสิโดม โดม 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 แน่นอนกรพรวิวเล็กยาพากับชื่อตอนที่ว่าหุ่น The Mannequin คาถา โดม หายแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่โดม แกเป็นใคร เรามาเล่นเกมกันดีกว่า จูน นี่เธอก็หลุดเข้าไปในนี้เหมือนกันเหรอ ฉันยังอยู่ที่เดิม ของอาคาร นายนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในอดีต อดีตของตัวฉันเอง นี่เตตะวันจริง ๆ ด้วย กับชุดคลุมสีเทา งั้นมีสิทธิ์นะว่าที่อันธิกาไปคุยในห้องห้องไถ่บาปคือจะเป็นเตตะวันเพราะเมื่อกี้จำปากคุ้นๆได้หรือไม่ใช่ไม่แน่ใจอ่ะเอางี้ก่อนคิดว่าหลายๆคนดูมาถึงตรงนี้ผ่านมา6 EP ค่อนข้างจะมีเรื่องให้งงเยอะพอสมควรนะครับผมเราว่าเข้าใจว่าคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้คือเขาปล่อยให้เรางงไปก่อนให้เราเดาไม่ถูกทางนะครับผมเพราะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะฮะเราดูเป็นตอนๆไปแต่เราพอเริ่มจะประติดประต่ออะไรได้แล้วแหละมันเริ่มมีที่มาที่ไปหลายๆอย่างแล้วเอางี้ก่อนนะครับผม EP นี้เปิดตัวอาถรรพ์ของชิ้นใหม่ก็คือเรื่องของหุ่นถูกไหมครับผมก็เป็นหุ่นที่มันอยู่ในห้องโซน16และตอนที่โดมปลดพลังตอนที่อยู่ที่โซน16จำได้ไหมครับก็คือเป็นปลุกพลังของตัวหุ่นตัวนี้ขึ้นมาด้วยแล้วหุ่นก็เลยฟื้นขึ้นมาเป็นณนนท์แล้วก็หนีออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับผมแล้วก็พยายามจะตามแล้วน่าจะเป็นหุ่นที่โดนอาถรรพ์อะไรบางอย่างมาซึ่งแบบว่าโทษถึงพระเจ้าเหมือนกับเปรียบเปรยว่าหุ่นตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นอดามที่พระเจ้าปั้นขึ้นมาจากดินแล้วก็สร้างขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็หุ่นตัวนี้ก็หลงคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นแล้วพยายามจะหาคู่ครองของตัวเองโดยการที่วิงวอนพระเจ้าให้พระเจ้าสร้างหุ่นที่เป็นคู่ครองของตัวเองขึ้นมาแล้วพอตัวเองสร้างหุ่นที่เป็นคู่ครองของตัวเองขึ้นมาได้ตัวก็อาจจะเกิดจากอาถรรพ์ของตัวเองนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าอันใดนะครับผมแล้วก็พอสร้างขึ้นมาได้ตัวหุ่นของตัวเองก็อยากจะได้ของที่เป็นของคนอื่นหรือของที่ทำให้ตัวเองเพอร์เฟกต์ขึ้นอย่างมีขาเหมือนคนอื่นมีรูปร่างเหมือนคนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะฮะซึ่งตัวเองเกิดมาก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วก็เพราะตัวเองขาก็เป็นหุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ยังดีที่ตัวเองยังพอใจในความเป็นตัวเองนะต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งมายืนเคียงข้างแต่คนที่มายืนเคียงข้างเนี่ยกับแอนเนี่ยกับต้องการที่มันมากกว่านั้นต้องการที่จะเป็นคนได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเองเป็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความต้องการที่มันเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นหรือความต้องการเรียกว่าอย่างเงี้ยว่าเกินกว่าที่พระเจ้าต้องจะมอบให้ละกันจากแค่หุ่นมาเป็นคนมันก็เยอะแล้วนะจะเป็นคนที่สมบูรณ์อีกอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องแลกกับหลายๆอย่างถูกไหมฮะก็เลยต้องการที่จะเหมือนกับว่าให้โดมเอาพลังของโดมมาปลดแอกพลังของเขาให้พวกเขาเป็นอิสระแล้วก็มอบพลังให้พวกเขาเป็นคนได้อย่างสมบูรณ์อะไรแบบนี้เพราะเชื่อว่าโดมจะมีพลังตรงนั้นเพราะโดมสามารถปลุกตัวของณนนท์ให้ฟื้นขึ้นมาได้ถูกไหมครับผมต้นให้ฟื้นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการที่ทำแบบนั้นก็คิดว่าน่าจะทำให้ขาเขาสามารถจะสมบูรณ์แบบได้เพราะว่าการที่เขาไปตัดขาคนอื่นมาแล้วมาใส่ตัวเองมันไม่สมบูรณ์มันยังพิการอยู่มันยังเดินไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เลยต้องการให้แบบว่าปลดพลังของตัวโดมโดยการที่ตัดกำไลนั้นทิ้งซึ่งไอตัวกำไลผลึกเกลือเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าการทำงานของมันคือยังไงสมแล้วที่ซื้อมา100,000,000 บาทนะครับผมเพราะว่าไอกำไลตัวนี้สามารถจะกันสิ่งเลวร้ายต่างๆได้พูดผีปีศาจได้ถ้าสมมติมองว่าเป็นของแรไอเทมชิ้นนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแรจริงๆเพราะว่าถ้ามองว่าต้องไปอยู่สู้รบตบมือกับผีพูดผีปีศาจอะไรเงี้ยกำไลนี่ถือว่า
อิทธิพลหรืออิทธิฤทธิ์เยอะพอสมควรนะเพราะขนาดอันติกาเนี่ยว่าฤทธิ์เยอะแล้วมีพลังเยอะแล้วเนี่ยเข้าใกล้เนี่ยผิวยังกลายเป็นสีดำเลยคือแตะต้องไม่ได้นะฮะนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่เป็นของอาถรรพ์เลยแล้วก็ตามที่เป็นพลังด้านมืดเนี่ยเมื่อแตะต้องที่หินตัวเนี้ยตัวผลึกเกลือเนี่ยก็จะไม่สามารถจะเข้าใกล้ได้พลังค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะขนาดที่เหมือนกับว่าแอนหยิบมีดมาแล้วเอามีดจะตัดขาทิ้งอ่ะพอโดนผลึกเกลือเข้าไปปุ๊บยังดีดออกเลยแล้วกลายเป็นหุ่นเหมือนเดิมคืออาถรรพ์สลายไปเลยแสดงว่าพลังเยอะพอสมควรแต่การที่เอาผลึกเกลือมาใส่ข้อเท้าโดมไว้มันเป็น two way นะครับ2ทางเหมือนทางนึงคือปกป้องอำนาจมืดจากข้างนอกแต่อีกทางนึงมันคือปกป้องพลังของโดมหรือกดพลังของโดมไว้นั่นเป็นสิ่งที่อันติกาเข้าไปคุยกับคนที่อยู่ในห้องไทบาป แล้วก็บอกว่าเข้าใจแล้วทำไมวันนั้นที่คุณบอกให้ฉันปล่อยสิ่งนี้ให้กับคาถาเอาสิ่งนี้ไปเพราะว่าคุณต้องการให้คาถาเอาสิ่งนี้ไปใส่ที่ตัวโดมเพื่อกดพลังพระเจ้าของโดมไว้นี่เองเพราะว่าคุณไม่คิดว่าโดมเป็นพระเจ้าคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนที่เป็นเหมือนกับอาจจะเป็นนายใหญ่ขององค์กรพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยที่อยู่ในห้องนั้นไม่คิดว่าโดมจะเป็นพระเจ้าที่ถูกส่งลงมาให้กับองค์กรของเขาหรือเป็นพระเจ้าที่เขารอคอยแต่อันติกากับเชื่อว่าคนนี้คือพระเจ้าที่เขารอคอยเพราะว่าเขาได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวของโดมซึ่งตัวนี้เราไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับมันเป็นความขัดแย้งของความรู้สึกของ2คนอยู่ทีเนี้ยมันก็กลับย้อนกลับไปในตัวของจันจำได้ไหมฮะจันน่าจะเป็นหุ่นตัวเป็นศพที่ถูกเผาไหม้ครับดำๆนั้นที่อยู่ในโซน16ซึ่งจันเนี่ยอาจจะเป็นอีกชื่อหนึ่งของโดมในอดีตก็ได้ตอนที่คาถาได้เจอกันเมื่อประมาณ200 ปีที่แล้วเราคิดว่าตอนนั้นจันก็อาจจะคล้ายๆแบบนี้ก็ได้คือถูกส่งมาจากนอกโลกหรือถูกส่งมาจากอะไรแล้วอาจจะเป็นทำให้องค์กรพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยอาจจะคิดว่านี่คือพระเจ้าก็ได้แล้วก็จะมีการเอาเด็กคนนี้ไปบูชายันอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะให้แบบพระเจ้าถูกแบบออกมาจากร่างของเด็กคนนี้อะไรแบบนี้นะแต่อาจจะเป็นการผิดพลาดอะไรบางอย่างทำให้สุดท้ายเนี่ยการปลดผนึกนั้นทำไม่สำเร็จหรือกลายเป็นว่าทำให้จันต้องตายไปหรือที่พระเจ้าก็ไม่ได้กำเนิดขึ้นมาไอ้องค์กรนี้ก็รอคอยพระเจ้าต่อไปซึ่งคำว่าพระเจ้าของไอ้องค์กรเนี่ยองค์กรพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยเราเข้าใจว่ามันไม่ได้หมายถึงพระเจ้าที่เป็นกอดที่เรารู้จักกันนะคะอาจจะกลายเป็นว่าจริงๆแล้วที่เขาเชื่อในพระเจ้าของเขาเนี่ยพระเจ้าของเขาอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่มาจากแบบในดวงดาวอันไกลโพ้นก็ได้แล้วลงมาจุติบนโลกอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโดมจะมีความเป็นเหมือนกับว่ามาจากดาวห่างมาจากดาวตกมาจากสิ่งที่ไกลๆถูกไหมครับผมมันเหมือนว่าเป็นเหมือนดวงวิญญาณหรือดวงจิตที่จุติลงมาแล้วก็มาเข้าร่างของโดมคนเดิมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่เราจะเห็นว่าตัวของน้องกันเนี่ยจะมีภาพตอนแบบโอเพนนิ่งเขาจะใส่เหมือนชุดคลุมสีเทาเหมือนกันเหมือนขององค์กรนี้เราเลยแน่ใจว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนที่เข้ามาอยู่ในร่างของโดมจริงๆคนเนี้ยที่เป็นคนเนี้ยที่มีพลังวิเศษเนี่ยคือจริงๆแล้วก็เป็นก๊อดขององค์กรนี้จริงๆที่ต้องรอปลดพลังอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาเป็นคนปกครองบุคคลเหล่านี้หรือบุคคลเหล่านี้รอคนนี้มาเพื่อให้คนนี้มาเป็นผู้พิพากษาโลกหรือเปล่าเพราะว่าพลังมาดูยิ่งใหญ่เลยกันต้องบอกว่าโดมนี่คือพลังยิ่งใหญ่มากนะครับสามารถจะควบคุมทุกอย่างได้เราเลยไม่แน่ใจว่าถ้าโดมมาแบบปกติคงจะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าโดมสามารถจะดูดซับพลังความมืดเข้ามาที่ตัวได้จนถึงขีดสุดเขาอาจจะเทิร์นสู่ด้านมืดก็ได้จนกลายเป็นเหมือนพระเจ้าตามที่อันติกาเขารอคอยก็ได้ตรงเนี้ยแหละหรือเปล่าที่เหมือนกับว่าโดมมันเลยแบบเป็นครึ่งกลางๆอยู่ที่ยังไม่เป็นตัวของตัวเองหรือยังไม่รู้ว่าตัวเองมาที่นี่เพราะอะไรแล้วด้วยความที่ว่าโดมหน้าตาเหมือนกับคนที่ตัวของคาถาเคยเจออาจจะเป็นจันคนนั้นหรือเป็นคนรักเก่าที่เขาจะโกหกคุณไตรภพว่าเป็นพี่น้องกันก็ได้นะผมซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ตัวของคาถาเองอยากจะปกป้องโดมเพื่อไม่ให้โดมเข้าสู่ด้านมืดหรือเปล่านะครับผมเพราะเขารู้ว่าโดมมีพลังขนาดจะเข้าสู่ด้านมืดได้แล้วตัวคาถาเองจะพยายามดึงรั้งโดมให้เหมือนกับว่าอยู่ในด้านสว่างไว้ก็ได้เราเปรียบเทียบคล้ายๆกับเหมือนกับแบบเคยดูหนังเรื่อง Hellboy อะไรแบบนี้ฮะที่เหมือนกับเป็นลูกของแบบเป็นบุตรของนรกอะไรแบบเนี้ยถูกไหมฮะ Hellboy ทีเนี้ยในหนังเรื่องนั้นมันก็จะเปรียบเทียบว่าคนนี้มี2ทางเลือกนะจะเป็นซาตานเลยก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านสว่างก็ได้และสุดท้ายเฮลบอยเลือกที่ตัวเองจะเป็นด้านสว่างโดยการหักเขาปีศาจตัวเองทิ้งถูกไหมฮะแล้วก็ตัวเองปล่อยให้ตัวเองเป็นเหมือนกับเป็นแบบผู้พิทักษ์ความชั่วหรือเป็นผู้พิทักษ์และปกป้องความดีแล้วก็จะกำจัดความชั่วกำจัดผู้ผิดปีศาจแทนที่ตัวเองจะสามารถจะเป็นเจ้าปีศาจเลยก็ได้เราคิดว่าคอนเซ็ปต์มันน่าจะคล้ายๆกันก็เลยคิดว่าโดมน่าจะเป็นแบบนั้นคือถ้าเขาเข้าสู่ด้านมืดไปเลยแบบสุดโต่งเนี่ยดูดซับพลังความมืดมามากมายเนี่ยเขาก็อาจจะกลายเป็นพระเจ้าของฝั่งอธิการเลยก็ได้แต่ถ้าเขาสามารถจะประคองตัวเองอยู่ด้านสว่างได้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนดีน่ารักสดใสให้กับคุณคาถาก็ได้คือเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะแต่เดาๆว่าอาจจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยงั้นการที่ตัวของโดมสามารถจะลิงก์กับ
ศพที่เป็นแบบตัวศพที่ถูกเผาอ่ะที่ตาแดงอ่ะได้อ่ะเราคิดว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันหรืออาจจะเป็นร่างเดียวกันหรือมีการเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่างอยู่เลยลิงก์กันได้งั้นเป็นไปได้ว่าสิ่งที่อันธิกามาเจอโดมเนี่ยคืออันธิกาต้องการตัวโดมมากเพราะมองว่าโดมเป็นพระเจ้าของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ยังเข้าใกล้โดมไม่ได้เพราะโดมมันมีผลึกเกลืออยู่ก็เลยต้องปล่อยให้อยู่ในการดูแลของคาถาไปก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่แต่ความพีคคือไอ้คาถาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคืออยู่มานานอย่างเดียวนะครับผมมีอายุยืนยาวอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะฮะขณะที่อธิการนี่โอ้โหเล่นแร่แปลท่าสารพัดเวทมนต์เพียบคือแบบความคนละชั้นกันแบบไม่รู้ว่าสุดท้ายคาถาจะไปสู้กับอันธิกายังไงงงมากเอาอะไรไปสู้อีกแค่มาคาถาแค่ทิมพื้นปึ้งทำได้แค่นั้นพอทิมปุ๊บแล้วเหนื่อยเลยหมดพลังคือแบบต้องรอดูแล้วกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไปส่วน EP หน้าเนี่ยเป็นของอาถรรพ์ชิ้นใหม่ที่อยู่ในโซน16ถูกป่ะครับน่าจะสร้างภาพจำลองหรือพาย้อนไปในอดีตอะไรบางอย่างถ้าต้องเหมือนกับเป็นเล่นเกมเข้าใจว่าคงคล้ายๆเหมือนสร้างเขาวงกตในหัวหรือเล่นเกมเขาวงกตว่าถ้าคุณจะหลุดออกมาจากอดีตได้คุณต้องเล่นเกมให้ชนะอะไรแบบนี้ถึงจะออกมาได้ซึ่งเราคิดว่าคงเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักตัวตนของคาถาในอดีตเมื่อ200 ปีที่แล้วมากขึ้นผ่านการแก้ไขหรือเล่นกับตัวของอาถรรพ์ชิ้นนี้คิดว่าเป็นแบบนั้นนะแล้วเกส EP หน้าก็คือตัวเตตะวันนะครับผมสมเป็นแบบสมเขาอยากได้เล่นเขาอยากได้เล่นบทอะไรแบบนี้แล้วเตตะวันอ่ะอยากได้เล่นบทแบบว่าเป็นพ่อมงแม่มดเป็นพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยมีเวทมนต์อะไรแบบนี้เขาชอบคิดว่าน่าจะเป็นบทที่เหมาะกับเขานั่นแหละเลยมีสิทธิ์ว่าตอนที่เราเห็นปากรู้สึกว่าเราคุ้นมากว่าคนที่อยู่ในแบบว่าห้องไถ่บาปอ่ะจะเป็นเขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้ไม่ได้กดพอสดูแบบดูจริงๆจังๆอ่ะไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะเดี๋ยวรอขอเวลาไปดูพอสอีกทีนึงก่อนว่าใช่คนเดียวใช่ปากของเตตะวันหรือเปล่าแต่ก็มีความละไม้คล้ายอยู่และอีกอย่างนึงคือเข้าใจว่าอธิการไม่ใช่ตอนแรกเข้าใจอธิการเป็นหัวหน้าสูงสุดนะอันนี้ดูเหมือนไม่ใช่แล้วมีคนหนีเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอธิการต้องการจะรวบรวมสมัครพรรคพวกเต็มเลยเหมือนเป็นเหล่าสาวกเนาะเพื่อรอคอยการกลับมาของพระเจ้าก็เลยมีการรวบรวมเด็กใน EP ก่อนก็ไปอยู่ในสังกัดตัวเองเต็มไปหมดเลยนะครับผมเลยไม่แน่ใจว่าเป็นการเอาเด็กหรือเอาคนพวกนี้มาเพื่อสังเวยหรือเปล่าเพื่อเป็นแบบของแบบว่าเหมือนเขาเรียกบูชายันหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วต้องการมาเป็นแค่พรรคพวกเป็นเหล่าสาวกของรอให้พระเจ้ากลับมาเป็นลัทธินึงอ่ะถ้าเราดูหนังฝรั่งมาเยอะก็จะเป็นอารมณ์แบบพวกเป็นลัทธิที่รอคอยการกลับมาของเทพองค์นี้เป็นลัทธิที่รอคอยการกลับมาของสัตว์ประหลาดคนนี้ปีศาจตาลตัวนี้อะไรแบบนั้นนะครับเป็นการรวมตัวของลัทธิหนึ่งที่คล้ายๆแบบนั้นน่าคิดว่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของการเล่าเรื่องในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมโอเคก็ต้องรอมาติดตามกันแล้วก็ชอบเรื่องนึงตรงที่ว่าพอมันมีเกสเยอะมากๆหลายทีมันทำให้เรื่องนี้มันมีสีสันมากขึ้นอีกอย่างนึงคือเราว่าเกสแต่ละคนน่ะคงอยากจะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้แหละคือโดยเฉพาะการให้มาเล่นกับต่อธนภพมันเหมือนกับว่าอยู่ดีก็โคจรมาเจอกันในวงการบันเทิงเนาะรู้สึกว่าคงเป็นอะไรที่สนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยน่าติดตามมากหรือน้องบางคนอย่างเงี้ยในค่ายไม่เคยเล่นกับพี่การเลยอย่างเงี้ยก็โคจรมาเจอกับพี่การมันคงแบบว่าว้าวดีชอบโอเคก็คิดว่าประมาณนี้นะครับผมต้องรอติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้น้องโดมของเราก็มีการคุยกับคนในกระจกนะครับซึ่งว่าน้องโดมเขาก็มีองค์อยู่ของเขาเหมือนกันนะครับเราคิดว่าเป็นปุณนะแต่ไม่ใช่นะฮะเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างแหละเป็นวิญญาณด้านมืดในตัวเขาที่อยู่ข้างในเราเลยต้องสังเกตว่าคนที่เป็นถุงมือสีดำที่ไปเอาลูกแก้วออกมาหรือเป็นคนที่แบบว่าตัวของโดมเจอในตอนที่เหมือนกับถูกดูดไปอีกมิตินึงหรือมิติทับซ้อนหรืออีกเวอร์สนึงที่เป็นเหมือนจักรวาลแล้วเขาเจอเงาคนนึงคนนั้นคือคนเดียวกับที่คุยกับอธิการหรือเปล่าเราก็สงสัยอยู่อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะไม่แน่ใจต้องรอดูนะครับผมเรื่องนี้มันลึกลับซับซ้อนไปหมดนะครับผมคนดูหลายคนเนี่ยเริ่มบ่นแล้วว่ามันงงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้งงขนาดหรอกแต่คือเรื่องมันทำให้เรางงเองนะครับคือเขายังไม่ยอมบอกเราทั้งหมดปล่อยให้เราดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ปฏิบัติต่อเรื่องไประหว่างการเก็บล่าของอาถรรพ์ในแต่ละชิ้นไปอะไรแบบนั้นมากกว่าแต่เผลอเกินที่ใกล้แตกนะ100,000 ล้านซื้อมาไม่คุ้มเลยนะฮะแต่พูดเลยว่าของมันก็ศักดิ์สิทธิ์จริงนะมันก็คุ้มค่ากับการที่แลกมาถ้ามันเหมือนกับว่าไม่ต้องใช้บ่อยขนาดนี้นะแต่เพิ่นว่าอยู่กับโดมมันต้องใช้บ่อยอย่างเงี้ยเพราะมันต้องกันพลังโดมด้วยถูกไหมมันก็เลยเหมือนพอโดมจะปล่อยพลังทีนึงไอ้ผลึกก็จะแตกอะไรอย่างเงี้ยส่วนโดมกับคาถานะครับอันนี้ก็พี่น้องแหละพี่น้องมากเลยอารมณ์แบบว่าเขาโทรมาก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเขาจังเลยเขาบอกเขาอยู่คนเดียวเหงาแต่เขาก็คิดถึงคุณนะพอคิดถึงคุณก็มีความอมยิ้มคิดถึงเขาอะไรแบบนี้คุณคาถาแล้วก็มีความแบบน้ำตาคลอคิดถึงเขาดูรูปเขาแล้วก็คิดถึงฟีลแบบ
ตรงไหนพี่น้องก่อนพอมาช่วยเขานี่คือแบบโทรหาทำเป็นไม่รับซึนๆนะครับพอโทรหาไตรภพปุ๊บไตรภพบอกว่าเขาเดือดร้อนอยู่รีบหยิบกุญแจรถมาหาเขาเลยมาช่วยเหลือเขาเลยเอาคาถามาฟาดนู่นฟาดนี่นะครับปกป้องเขาเต็มที่โดมตะโกนอยู่นั่นแหละแล้วเขาร้องไห้คือแบบเอาตรงไหนพี่น้องถ้าเป็นพี่น้องก็คงเป็นพี่น้องบอกว่าเป็นพี่น้องเขาบอกเขาเคยเป็นพี่น้องกันใช่ไหมก็มันไม่พี่น้องจริงๆอยู่แล้วเพราะมันต้องเป็นแบบเป็นพี่น้องเหมือนกับพี่น้องร่วมสาบานอะไรแบบนี้ซึ่งไตรภพจะโดนหลอกนะครับไตรภพถามว่าเขาเป็นใครหรอครับอ๋อเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นแบบน้องชายฉันหน้าตาเหมือนน้องชายฉันคือแบบโกหกไตรภพได้โกหกคนดูไม่ได้พูดเลยเอาตัวไหนพี่น้องก่อนสภาพแบบนี้รอดูแล้วกันว่าความรักคู่นี้จะเป็นยังไงไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์คู่นี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวแทงความรักไปก่อนเดี๋ยวผิดนะคะเดี๋ยวตกเดี๋ยวโดนผู้กำกับหลอกตกมาตายความสัมพันธ์ไปก่อนเบาๆแต่มันพี่น้องจริงเหรอวะไม่ใช่หรอกรอดูโอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในครั้งหน้าอีกสัปดาห์หน้าครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย